อีกแค่คนเดียวเขาจะสำเร็จวิชาสุดลึกล้ำมหาโจรที่คนกลัวใครจะรู้ว่าเขาเคยเป็นคนที่ดีที่สุดมาก่อนแล้วอะไรจะทำให้เขากลับตัวได้เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับกับเรื่องราวขององคุลิมานครับในสมัยพุทธกาลณกรุงสาวัตถีแคว้นโกศลมีพระราชาผู้ปกครองนามว่าพระเจ้าประเสนที่โกศลเขามีอำมาตย์คนโปรดอยู่คนหนึ่งชื่อว่าพราหมณ์คัตคะเป็นชายผู้มีความเชี่ยวชาญด้านการดูฤกษ์ดูยามและการทำนายดวงชะตาเป็นอย่างมากซึ่งพราหมณ์คัตคะนั้นมีภรรยาที่ชื่อว่าพรามณีมันตานีที่กำลังตั้งครรภ์มายาวนานกว่า10 เดือนจนกระทั่งค่ำคืนหนึ่งครับที่ท้องฟ้าเนี่ยเต็มไปด้วยดวงดาวพรามณีมันตานีก็ได้คลอดบุตรชายออกมาคนหนึ่งแต่ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองแหละครับกลับมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นด้วยเมื่ออาวุธทั้งหลายในกรุงสาวัตถีเกิดไฟลุกส่องสว่างเป็นประกายออกมาแม้แต่อาวุธประจำกายของพระเจ้าประเสนที่โกศลเองก็เป็นด้วยพราหมณ์คัตคะเนี่ยนะครับจึงได้ออกมายืนกลางแจ้งแงนหน้าขึ้นดูดวงดาวบนท้องฟ้าและสังเกตเห็นดวงจันทร์กำลังโคจรผ่านกลุ่มดาวโจรพอดิบพอดีซึ่งสัญญาณนี้เนี่ยนะครับมันเป็นลางบอกเหตุว่ามหาโจรผู้โหดเหี้ยมได้ถือกำเนิดขึ้นในกรุงสาวัตถีแล้วเรื่องนี้แหละครับสร้างความกังวลใจให้แก่พราหมณ์คัตคะเป็นอย่างมากจนกระทั่งรุ่งเช้าพราหมณ์คัตคะก็เดินทางเข้าไปเข้าเฝ้าพระเจ้าประเสนที่โกศลเพื่อบอกเล่าคำทำนายและเหตุที่เกิดไฟลุกขึ้นกับอาวุธในกรุงสาวัตถีอย่างตรงไปตรงมาว่าลูกที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นของเขาจะโตขึ้นมาเป็นมหาโจรหากเจ้าเมืองเห็นสมควรจะสังหารเขาเสียตอนนี้เขาก็ยินดีที่จะยอมรับคำตัดสินพอพระเจ้าประเสนที่โกศลได้ฟังดังนั้นก็ยังไม่ตัดสินอะไรนะครับเขาอยากจะรู้ก่อนว่าลูกชายของพราหมณ์เนี่ยจะโตไปเป็นโจรธรรมดาหรือเป็นโจรปล้นบัลลังก์และเมื่อพราหมณ์ได้ตรวจดูดวงชะตาอีกครั้งก็พบว่าเด็กชายเนี่ยจะเป็นเพียงแค่โจรธรรมดาพระเจ้าประเสนที่โกศลจึงรู้สึกโล่งใจแล้วก็ปลอบใจพราหมณ์คัตคะว่าเด็กชายเนี่ยก็เป็นเหมือนรวงข้าวสาลีต้นหนึ่งในทุ่งนาเท่านั้นสมควรที่จะเลี้ยงดูเขาต่อไปเพราะอนาคตเขาจะเป็นโจรหรือไม่ก็ยังไม่แน่นอนแต่ถ้าหากเด็กชายเติบโตไปเป็นโจรจริงๆตอนนั้นละพระองค์จะเป็นผู้ปราบเขาลงเองแต่เพื่อจะเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับพระเจ้าประเสนที่โกศลเนี่ยจึงกำชับให้พานคัตคะเลี้ยงดูลูกชายให้ดีที่สุดและก็ตั้งชื่อให้กับเด็กชายว่าอหิงสกะอันหมายถึงผู้ไม่เบียดเบียนเอาไว้ก่อนพราหมณ์คัตคะก็รับปากกับพระราชาเลี้ยงดูอหิงสกะอย่างดีให้ความรักความอบอุ่นและการศึกษากับเขาอย่างดีที่สุดจนอหิงสกะเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่ขยันขันแข็งประพฤติดีเป็นที่รักของเพื่อนๆและก็มีเมตตาต่อสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่รอบตัวและเมื่ออหิงสกะเติบโตได้18 ปีเขาก็ได้เดินทางไปเรียนหนังสือในเมืองตกศิลาแหล่งที่ตั้งของสำนักศึกษาของเหล่านักปราชญ์มากฝีมือซึ่งที่นี่มีวิชาให้เลือกสรรหลากหลายเลยนะครับทั้งที่จะต้องจ่ายเงินหรือใช้แรงในการแลกวิชาความรู้เอาซึ่งอหิงสกะก็ได้เลือกศึกษาเล่าเรียนกับสำนักของทิสาปาโมกข์ท่านหนึ่งเป็นสำนักที่จะต้องเสียค่าธรรมเนียมเล่าเรียนก่อนถึงจะได้เข้าศึกษาแต่เรื่องเงินเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาของอหิงสกะเลยทำให้ทิสาปาโมกข์เนี่ยโปรดปรานอหิงสกะตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้าเรียนและด้วยความขยันหมั่นเพียรความตั้งใจดีของอหิงสกะก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยเป็นที่รักของอาจารย์มากขึ้นทุกๆวันเพราะอหิงสกะนั้นเฉลียวฉลาดและก็เก่งกาจมากๆมีนิสัยเรียบร้อยพูดจาอ่อนหวานแต่การเป็นคนดีเป็นคนโปรดแบบนี้เองครับกลับทำให้ลูกศิษย์คนอื่นๆรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้รับความสนอกสนใจจากอาจารย์ก็เลยพากันอิจฉาริษยาอหิงสกะพวกลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับจึงรวมหัวกันหาทางที่จะกำจัดอหิงสกะลูกศิษย์คนโปรดของทิสาปาโมกข์ไปให้พ้นหูพ้นตาเหล่าลูกศิษย์จึงกุเรื่องเท็จกล่าวหาว่าอหิงสกะกำลังปองร้ายอาจารย์ทิสาปาโมกข์อยู่หากไม่รีบกำจัดเขาไปอหิงสกะจะนำภัยมาถึงตัวอาจารย์ได้ในเร็ววันนี้ซึ่งตอนแรกเนี่ยอาจารย์ทิสาปาโมกข์ก็ไม่เชื่อนะครับก็เลยดุด่าลูกศิษย์เหล่านั้นให้หยุดพูดเรื่องไม่เป็นเรื่อง
แต่เหล่าลูกศิษย์ก็ยังไม่ล้มเลิกที่จะเป่าหูอาจารย์ด้วยเรื่องโกหกแบบนี้ซ้ำๆจนอาจารย์ทิสาปาโมกข์เริ่มหลงเชื่อว่าอหิงสกะกำลังปองร้ายตนจริงๆเขาจึงตัดสินใจว่าจะสังหารอหิงสกะไปซะก่อนที่อหิงสกะจะมาฆ่าเขาโดยที่ไม่คิดจะไปไต่ถามความจริงจากอหิงสกะสักก่อนเลยนะครับแต่ถ้าหากจะลงมือฆ่าลูกศิษย์ด้วยตนเองมันก็อาจจะทำให้ชื่อเสียงของสำนักเนี่ยเสื่อมเสียและไม่มีใครอยากจะมาร่ำเรียนกับตนเองอีกเลยก็เป็นได้ทิสาปาโมกข์จึงคิดที่จะยืมมือผู้อื่นในการสังหารอหิงสกะแทนเขาก็เลยสร้างกลอุบายบอกให้อหิงสกะไปสังหารคนจำนวน 1,000 คนเพื่อเป็นเครื่องประกอบครุทักษิณาหากอหิงสกะทำสำเร็จเมื่อไรเขาก็จะสำเร็จวิชาทั้งหมดเมื่อนั้นแน่นอนครับว่าอหิงสกะเนี่ยไม่สามารถจะทำได้เพราะเขาเป็นคนที่จะไม่เบียดเบียนชีวิตใครแต่ทิสาปาโมกข์เนี่ยนะครับก็อ้างว่าถ้าหากเขาไม่ทำที่เรียนมาทั้งหมดก่อนหน้านี้ก็จะสูญเปล่าและก็จะไม่มีวันสำเร็จวิชาใดๆอีกต่อไปด้วยความเสียดายความตั้งใจมั่นที่จะร่ำเรียนให้สำเร็จทำให้อหิงสกะเกิดความกดดันจนไม่มีทางเลือกต้องยอมทำตามคำของอาจารย์และให้คำสัญญากับอาจารย์ว่าเขาจะสังหารคน 1,000 คนมาถวายให้แก่อาจารย์ให้ได้คำสัตย์นี้เองล่ะครับทำให้ทิสาปาโมกข์เนี่ยไม่จำเป็นต้องลงมือฆ่าลูกศิษย์ด้วยตัวเองเพราะต่อแต่นี้ไปจะมีผู้คนมากมายที่โกรธแค้นอหิงสกะที่กลายเป็นโจรฆ่าคนและเขาก็จะถูกหมายหัวแม้ว่าเขาจะเก่งกาจแค่ไหนก็ตามสักวันหนึ่งก็จะต้องมีคนปราบเขาและก็ฆ่าเขาอย่างแน่นอนนับแต่นั้นมาล่ะครับผมอหิงสกะก็กลายเป็นมหาโจรพกอาวุธทั้งมีดดาบและธนูติดตัวอยู่เสมอเพื่อดักซุ่มสังหารผู้คนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาในดงป่าชาลิวันไม่นานนักอหิงสกะก็ลืมตัวตนเดิมของเขาไปเขาได้สังหารผู้บริสุทธิ์ทุกวันไม่เว้นแม้แต่คนแก่ผู้หญิงหรือแม้แต่เด็กน้อยนานวันเข้าความฉลาดเฉลียวของอหิงสกะก็ค่อยๆถดถอยความทรงจำเริ่มเลือนหายสติเริ่มฟั่นเฟือนร่างกายของเขาอาบไปด้วยคราบเลือดของผู้คนมากมายผมเผ้ารุงรังใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเคราสกปรกใช้ชีวิตนอนกลางดินกินกลางทรายอยู่ในป่าเพียงลำพังเพื่อเป้าหมายเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือการสังหารคนให้ครบ 1,000 คนและเมื่อเขาเริ่มฆ่าคนมากขึ้นเรื่อยๆอหิงสกะก็เริ่มจำไม่ได้นะครับว่าตนเองเนี่ยได้สังหารผู้คนไปมากน้อยเท่าไหร่แล้วเขาก็เลยตัดนิ้ว1 นิ้วแทน1ชีวิตที่เขาได้สังหารไปแล้วนำเอามาร้อยเป็นมาลัยคล้องคอตัวเองเอาไว้ผู้คนที่พบเห็นจอมโจรอหิงสกะจึงตั้งสมญานามให้กับเขาใหม่ว่าองคุลิมานที่หมายถึงผู้มีมาลัยนิ้วมือคล้องคอเรื่องราวความโหดเหี้ยมขององคุลิมานเนี่ยดังกระฉ่อนไปทั่วทั้งดินแดนผู้คนต่างก็หวาดกลัวไม่กล้าที่จะเดินทางผ่านบริเวณที่องคุลิมานดักซุ่มอยู่หากจะต้องผ่านบริเวณนั้นจริงๆเนี่ยนะครับก็จะต้องพากันยกขโยงไปเป็นหมู่คณะพร้อมด้วยอาวุธครบมือเท่านั้นและพอนานวันเข้าเนี่ยนะครับองคุลิมานก็เริ่มไม่เจอเหยื่อในดงป่าอีกต่อไปเขาจึงตัดสินใจเดินทางไปไล่ล่าหาเหยื่อใกล้กับหมู่บ้านมากยิ่งขึ้นจนผู้คนต้องพากันอพยพหนีตายจากบ้านไปหากมีข่าวว่าองคุลิมานจะไปที่หมู่บ้านไหนหมู่บ้านนั้นก็จะกลายเป็นหมู่บ้านร้างเพราะผู้คนเนี่ยพากันหนีเข้าพระนครกรุงสาวัตถีกันหมดและไม่นานครับชาวบ้านที่อพยพหนีมารวมตัวกันก็ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าประเสนที่โกศลเพื่อร้องเรียนให้เขาไปปราบมหาโจรองคุลิมานให้พระเจ้าประเสนที่โกศลก็ไม่นิ่งดูได้เร่งเตรียมกำลังและคนมีฝีมือดีเพื่อไปจัดการจับกุมตัวองคุลิมานมาประหารชีวิตและเมื่อพราหมณ์คัดคะและพราหมณีมันตานีได้รู้ว่าองคุลิมานก็คืออหิงสกะลูกชายของพวกเขาหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็ถึงกับใจแตกสลายเลยนะครับพวกเขาไม่อยากเห็นลูกชายต้องตายแต่อยากจะให้ลูกชายเนี่ยกลับใจแล้วมามอบตัวต่อทางการนางพราหมณีมันตานีจึงพยายามอ้อนวอนขอให้พราหมณ์คัดคะไปตามลูกกลับบ้านแต่พราหมณ์คัดค้านเนี่ยรู้ดีว่าตอนนี้องคุลิมานสติฟั่นเฟือนหลงลืมตนเองไปหมดแล้วหากตนไปพบกับลูกแม้จะเป็นพ่อผู้ให้กำเนิดก็คงจะถูกฆ่าตายอย่างแน่นอนน่าจะเป็นการดีที่สุดแล้วที่จะปล่อยให้ลูกชายเนี่ยถูกลงโทษตามกฎหมายบ้านเมือง
แต่นางพรามณีมันตานีผู้เป็นแม่เนี่ยไม่อาจจะทำใจยอมรับได้ครับเธอจึงลักลอบออกไปตามหาลูกชายในสถานที่ต่างๆเพียงลำพังเพื่อหวังว่าจะเปลี่ยนใจลูกชายนางพรามณีมันตานีเนี่ยนะครับเร่ร่อนอย่างไร้จุดหมายอยู่นานหลายวันจนกระทั่งรู้ข่าวว่าองคุลิมานเนี่ยซุ่มอยู่ในป่าชาลิวันนางพรามณีมันตานีก็ไม่รอช้ารีบไปหาลูกทันทีโดยที่ไม่รู้เลยว่าขณะนี้องคุลิมานไม่เหลือตัวตนของตนเองอีกแล้วเขาเข็นฆ่าผู้คนมากมายถึง999คนแล้วเหลือเพียง1คนเท่านั้นก็จะครบจำนวนและจะทำให้เขาสำเร็จวิชาทั้งหมดได้ในค่ำคืนนั้นเองล่ะครับองคุลิมานก็ตั้งใจว่าจะเดินทางออกจากป่าชาลิวันเพื่อกลับไปเยี่ยมพ่อและแม่ที่กรุงสาวัตถีและก็จะสังหารใครก็ตามที่ตนเองพบเห็นเป็นคนแรกและโชคชะตาเนี่ยนะครับก็กำลังดลให้องคุลิมานจะได้เจอกับนางพรามณีมันตานีในตอนเช้าพระพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหารก็ได้เห็นเหตุของสัตว์โลกในครั้งนี้พระองค์รู้ว่าหากไม่ทำอะไรสักอย่างองคุลิมานก็จะสังหารแม่ของตนเองเป็นคนที่ 1,000 และนั่นก็เป็นการกระทำมาตุฆาตสังหารมารดาผู้ให้กำเนิดและผู้ที่กระทำก็จะไม่สามารถบรรลุธรรมใดๆได้ในชาตินี้พระพุทธเจ้าจึงตัดสินใจเสด็จไปยังป่าชาลิวันที่ห่างไกลออกไปกว่า30โยชน์จนกระทั่งรุ่งเช้าของวันใหม่มาถึงครับพระพุทธเจ้าก็ได้เดินผ่านหน้าองคุลิมานก่อนที่เขาจะได้พบกับแม่เมื่อองคุลิมานได้เจอกับพระพุทธเจ้าในเช้าวันนั้นเขาก็รู้สึกแปลกใจมากเลยนะครับว่าทำไมสมณะผู้นี้ถึงกล้าเดินทางผ่านมาแถวนี้เพียงลำพังโดยไม่มีใครติดตามและไม่มีอาวุธใดๆเลยแต่องคุลิมานก็ไม่สนใจหรอกครับเขาตั้งใจว่าจะสังหารสมณะรูปนี้แหละเป็นคนที่ 1,000เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วองคุลิมานก็ไม่รอช้าเตรียมอาวุธให้พร้อมสะกดรอยตามพระพุทธเจ้าไปติดแต่ไม่ว่าองคุลิมานจะออกแรงเดินหรือวิ่งตามให้เร็วแค่ไหนก็ตามกลับดูเหมือนว่าฝีเท้าที่รวดเร็วของเขาไม่สามารถที่จะวิ่งตามพระพุทธเจ้าได้ทันเลยทั้งที่พระพุทธเจ้าก็ดูเหมือนแค่ย่างก้าวไปช้าๆเท่านั้นจนในที่สุดนะครับองคุลิมานก็หมดแรงที่จะวิ่งตามต้องรีบส่งเสียงขอให้พระพุทธเจ้าหยุดเดินแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่หยุดพร้อมกับเอ่ยปากบอกองคุลิมานว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดคำตอบที่ย้อนแย้งของพระพุทธเจ้านี้เองล่ะครับทำให้องคุลิมานไม่พอใจมากคิดว่าทำไมสมณะรูปนี้ถึงพูดโกหกพระพุทธเจ้าจึงกล่าวต่อไปว่าเราหยุดฆ่าสัตว์แล้วละเลิกจากกิเลสแล้วท่านละองคุลิมานเมื่อไหร่จะหยุดเบียดเบียนเอาชีวิตผู้อื่นพอองคุลิมานได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเหมือนกับน้ำเย็นชโลมจิตใจน้ำเสียงอันสงบนิ่งและคำพูดของพระพุทธเจ้าทำให้จิตใจที่แข็งกร้าวขององคุลิมานค่อยๆอ่อนไหวลงอาหิงสกะที่เคยเฉลียวฉลาดและรู้จักผิดชอบชั่วดีก็ค่อยๆกลับมาองคุลิมานตัดสินใจวางดาบวางอาวุธทิ้งลงเหวไปทันทีก่อนจะกราบเคารพต่อพระพุทธเจ้าแล้วขอบรรพชาเป็นพระภิกษุพระพุทธเจ้าเองเนี่ยก็ทรงอนุญาตนะครับเพราะเห็นว่าองคุลิมานมีนิสัยและเนื้อแท้ที่สามารถบรรลุธรรมได้จึงเอหิภิกขุอุปสัมปทาแก่อหิงสกะให้เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้วนำทางพระอหิงสกะมาจำอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารในกรุงสาวัตถีต่อไปย้อนกลับมาทางด้านพระเจ้าประเสนที่โกศลหลังจากที่ได้รับคำร้องทุกข์เรื่ององคุลิมานจากชาวเมืองเขาก็รีบจัดเตรียมกองกำลังชายชะกันนับร้อยไปปราบมหาโจรแต่ก่อนที่จะพากันไปปราบองคุลิมานพระเจ้าประเสนที่โกศลพร้อมด้วยกองกำลังก็เดินทางไปยังเชตวันมหาวิหารเพื่อขอพรจากพระพุทธเจ้าให้พวกเขาปราบโจรได้สำเร็จตอนนั้นล่ะครับพระพุทธเจ้าจึงเอ่ยถามว่าหากองคุลิมานออกบวชเป็นภิกษุปฏิบัติตัวอยู่ในศีลธรรมแล้วท่านจะปฏิบัติตัวยังไงต่อเขาพระเจ้าประเสนที่โกศลซึ่งเป็นสาวกที่ยึดมั่นในคำสอนอย่างหนักแน่นเขาจึงตอบกลับไปทันทีว่าตนก็คงจะทำการกราบไหว้ด้วยความเคารพถวายจีวรถวายอาสนะและปัจจัยตามวิถีชาวพุทธแบบนี้แต่พระเจ้าประเสนที่โกศลก็ไม่เชื่อนะครับว่าคนชั่วร้ายที่เข็นฆ่าผู้คนมากมายอย่างองคุลิมานจะกลับมาอยู่ในศีลธรรมและเป็นคนดีได้
เมื่อพูดจบพระพุทธเจ้าก็ชี้ไปยังภิกษุรูปร่างสูงใหญ่ในหมู่พระภิกษุและก็บอกว่านั่นแหละองคุลิมานที่ท่านกำลังตามหาอยู่พระเจ้าประเสนที่โกศลและผู้คนทั้งหลายที่เห็นดังนั้นก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตานะครับพระองคุลิมานในตอนนี้มีท่าทางที่สงบนิ่งน่าเลื่อมใสมากไม่เหมือนมหาโจรผู้โหดเหี้ยมอย่างที่เคยได้พบเห็นมาก่อนหน้านี้เลยแต่ถึงแม้จะอยู่ในคราบผ้าเหลืองแล้วคนส่วนใหญ่ก็ยังคงไม่เชื่อว่าเขากลับใจเป็นคนดีแล้วจริงๆยังคงคิดว่าองคุลิมานเนี่ยปลอมตัวเป็นภิกษุเพื่อมาลอบสังหารผู้คนพวกกองกำลังที่อยู่ตรงหน้าพระองคุลิมานจึงพากันกระโจนตัววิ่งหนีออกจากวิหารไปทั้งหมดทิ้งให้พระเจ้าประเสนที่โกศลเผชิญหน้ากับพระองคุลิมานเพียงคนเดียวพระเจ้าประเสนที่โกศลได้พูดคุยและสอบถามชื่อเสียงเรียงนามของเขาจนพบว่าภิกษุรูปนี้คือองคุลิมานตัวจริงแต่ด้วยความสงบนิ่งและความผ่องใสที่แผ่ออกมาทำให้พระเจ้าประเสนที่โกศลรู้สึกปลื้มปิติไม่รู้สึกหวาดกลัวเลยก่อนจะกล่าวชื่นชมต่อพระพุทธเจ้าที่สามารถเปลี่ยนมหาโจรร้ายให้กลับตัวกลับใจได้โดยที่ไม่ต้องใช้อาวุธเลยเมื่อพระเจ้าประเสนที่โกศลได้รับรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเขาก็ยกกองกำลังกลับราชวังและไม่คิดจะตามจับตัวองคุลิมานอีกต่อไปครับข่าวคราวขององคุลิมานมหาโจรผู้กลับใจเนี่ยนะครับได้แพร่กระจายไปทั่วกรุงสาวัตถีอย่างรวดเร็วด้านพราหมณ์คัดค้ากับนางพรามณีมันตานีก็ดีใจกันมากๆเมื่อได้รู้ว่าองคุลิมานหรืออหิงสกะลูกชายของตนเองได้ออกบวชอยู่ในศีลธรรมและไม่เบียดเบียนเข็นฆ่าใครอีกแล้วแต่ทว่าก็ยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยนะครับที่ยังคงโกรธแค้นและยังคงหวาดกลัวในตัวองคุลิมานอยู่ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งครับพระองคุลิมานได้เดินทางไปบิณฑบาตในหมู่บ้านที่ตนเคยไปก่อจลาจลทันทีที่เขาย่างเท้าเข้าหมู่บ้านชาวบ้านที่กำลังครึกครื้นทำมาหากินกันตามท้องถนนก็พากันแตกฮือวิ่งหนีกันไปด้วยความหวาดกลัวแต่บางคนที่เป็นญาติพี่น้องของคนที่องคุลิมานฆ่าชีวิตไปพวกเขาก็พากันเอาท่อนไม้มาทุบทำร้ายพระองคุลิมานจนจีวรขาดบ้างก็เอาหินเอากรวดมาปาใส่จนหัวแตกตาโปนแต่พระองคุลิมานก็นิ่งเฉยสงบจิตใจตั้งมั่นรับก้อนหินกับท่อนไม้เหล่านั้นโดยไม่พร่ำบ่นหรือหลีกหนีไปพร้อมกับเดินบิณฑบาตต่อไปตามวิถีของสงฆ์จนแล้วเสร็จแม้ในบาตรของพระองคุลิมานจะว่างเปล่าไม่มีเม็ดข้าวเลยแม้แต่เม็ดเดียวแต่เขาก็ยังคงอดทนปฏิบัติตนอย่างดีต่อไปแบกร่างกายที่บอบช้ำและเต็มไปด้วยบาดแผลกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงปลอบโยนให้พระองคุลิมานอดทนเพราะนี่เป็นเพียงผลกรรมที่เขาจะต้องรับในปัจจุบันเท่านั้นเนื่องจากการเข็นฆ่าเอาชีวิตผู้อื่นไปนั้นจะต้องตกนรกหมกไหม้ไปอีกนับร้อยนับพันปีซึ่งพระองคุลิมานก็น้อมรับทุกบาปกรรมและทุกบทลงโทษของตนเองเขายังคงเป็นภิกษุที่สงบนิ่งน่าเลื่อมใสอดทนเพื่อพิสูจน์ตนเองต่อผู้คนโดยการเดินทางกลับไปบิณฑบาตในหมู่บ้านแห่งเดิมอยู่หลายต่อหลายครั้งซึ่งทุกครั้งเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มีแต่คนดุด่าสาปแช่งอยู่ทั้งสองข้างทางจนกระทั่งวันหนึ่งได้มีหญิงท้องแก่ที่ตั้งใจมุ่งมั่นอยากจะตักบาตรทำบุญกับภิกษุเธอจึงรีบนำอาหารไปใส่บาตรกับพระภิกษุที่ผ่านมาแต่พอเธอได้เห็นพระองคุลิมานใกล้ๆเธอกลับตกใจวิ่งหนีเพราะความหวาดกลัวสุดขีดจนไปชนรั้วแล้วล้มลงตอนนั้นเองล่ะครับหญิงท้องแก่ก็ปวดท้องขึ้นมาอย่างหนักและก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเธอเลยนะครับพระองคุลิมานจึงรีบเข้าไปขอโทษที่ทำให้เธอตกใจแต่ก็ไม่รู้จะช่วยเหลือหญิงใกล้คลอดคนนี้ยังไงนะครับผมพระองคุลิมานจึงตั้งสัตยาธิษฐานให้กับหญิงผู้นั้นว่าตั้งแต่ที่ออกบวชมาตนไม่เคยคิดเบียดเบียนทำลายชีวิตผู้อื่นเลยขอให้หญิงตั้งครรภ์ผู้นี้และก็ลูกในท้องของนางปลอดภัยและได้รับแต่ความสุขด้วยเถิดสิ้นสัตยาธิษฐานหญิงสาวก็คลอดลูกออกมาโดยที่ไร้ซึ่งความเจ็บปวดและลูกของเธอเนี่ยก็ปลอดภัยดีทุกประการเลยล่ะครับและนับแต่นั้นต่อไปพระอหิงสกะหรือองคุลิมานก็มีชีวิตใหม่เป็นภิกษุที่เคร่งครัดไม่เบียดเบียนผู้ใดมีแต่ความเมตตากรุณาต่อสิ่งต่างๆนำพาความสงบสุขร่มเย็นมาสู่ผู้คนจนสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด
และเป็นเครื่องเตือนใจให้แก่ชาวพุทธเสมอว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการกระทำกรรมดีนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวขององคุลิมานที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย